เดินตามทางมาก็ได้ความรู้สึกอย่างที่ปูนบอกนะแล้วก็ค่อยๆมีความสงบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทางจากที่มันโล่งๆกว้างๆเนี่ยก็ค่อยๆบีบแคบมาจนถึงบันไดครับมันก็มีการเล่นเรื่องของมีการเปลี่ยนวัสดุตรงส่วนพื้นด้วยให้ปูนเล่านิดนึงว่าตรงนี้มีการดีไซน์ยังไงบ้างจริงๆหลักๆเราอยากได้พื้นเนี่ยเป็นสีเข้มนะครับแล้วก็ทัชชิ่งก็คือควรจะเป็นไม้แบบห้องนอนทัชชิ่งที่เท้าแล้วโอเคนะครับเราก็เลยเป็นไม้เผาไฟสีดำนะครับจริงๆบันไดเนี่ยเราค่อนข้างโอเพนให้กับทีมออกแบบจริงๆลูกค้าไม่ได้เหมือนมี special requirement อะไรนะครับคือเราแค่คิดสนุกๆว่าถ้าสมมติว่าเราดีไซน์อะไรก็ตามที่มันดูมีความนามธรรมมีความ spiritual นิดนึงก็คือเราตั้งใจว่าเราอยากจะใช้เชฟฟอร์มของบันไดเนี่ยreflect ขึ้นไปบนฝ้าอุปมามันกับความเป็น stairway to heaven ก็คือสเต็ปแรกก็คือเป็นขั้นที่อาจจะทีหน่อยแล้วค่อยๆห่างขึ้นจนมาเจอกับแสงสว่างด้านบนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันมีลักษณะของเป็นไดนามิกหรือการค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะจนเปิดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าด้านบนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนของ lighting เองก็เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็เห็นว่ามันซ่อนไฟไว้ด้านใต้นะใช่ครับจริงการซ่อนไฟลักษณะนี้ก็เป็นเชิงฟังก์ชันครับถ้าสมมุติว่าเราทำไฟที่ฝ้าเงี้ยเวลาลูกค้าใช้งานบ้านไปจริงๆต้องเปลี่ยนหลอดเลยมันจะค่อนข้างยากและอันตรายบันไดลักษณะอย่างเงี้ยผมจะใช้ lighting ที่ขั้นทั้งหมดส่วนใหญ่ครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Master Bedroom แล้วนะครับได้ครับแต่เข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นพื้นที่ส่วนของเตียงอะไรเลยนะมันเป็นทางเดินยาวๆโดยรอบแบบนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็น walk-in closet ใช่ครับตู้เสื้อผ้าตลอดทางเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องย้อนกลับไปก็คือตอนที่นั่งอยู่ตรง living เนี่ยครับที่พี่มองขึ้นมาด้านบนแล้วบอกว่ามันเป็นปล่องขึ้นมาแล้วก็มีม่านปิดอยู่มันก็คือตรงนี้ใช่ไหมใช่ตรงนี้เลยครับตอนนี้เราเปิดม่านอยู่ครับเราเปิดม่านออกแล้วก็ถ้ามองเราไปด้านล่างนี่คือส่วนของโซฟาเลยใช่ครับใช่มันก็เป็นรูปแบบของห้องนอนที่ก็แตกต่างจากห้องนอนทั่วไปที่เราเห็นนะใช่ครับจริงๆเริ่มต้นเนี่ยจากคอนเซ็ปต์หลักก่อนตรงนี้มันเป็น boundary ที่อยู่ชั้นบนอีกหนึ่งอันนะครับลักษณะเป็นกรอบเป็นวงเหมือนกันเป็นทางเดินล้อมรอบเหมือนกันจากที่เราเพิ่งเดินมาจากตรงคอร์ดหลักนะครับมันก็จะเป็น feeling คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าโอเคฟังก์ชันเนี่ยมันก็คือเหมือนแกลเลอรี่ของ walk-in closet ของเขาครับซึ่งตรงนี้เราตั้งใจดีไซน์ให้เรียบเลยในแง่ของ sequence เนี่ยเราก็จะเจอ walk-in closet ก่อนเป็นจุดแรกแล้วก็มีspace ส่วนนอนซึ่งเป็น space ขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับตรงส่วนเตียงนอนเนี่ยมันมีการดีไซน์ยังไงบ้างเพราะว่าเห็นว่ามันมีเรื่องของ lighting แล้วก็ด้านหลังมันก็ดูแบบเรียบๆเลยมีไฟซ่อนอยู่จริงๆจุดเริ่มต้นมาจากฟังก์ชันก่อนคือเขาไม่ได้ต้องการฟังก์ชันการดูทีวีหรือทำงานในห้องมันคือการนอนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมก็เน้นสเปซส่วนนอนโดยที่โอเคเราทำเหมือนช่องในขนาดที่เหมาะสมเป็นช่องที่สำหรับการนอนพอดีแล้วก็เนื่องจากเจ้าของเป็นคนชอบความมินิมอลเราก็เลยคิดว่าดีไซน์เยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายออกมาน้อยมากเลยคือผนังหัวเตียงคือเรามองว่าเราทำอะไรยังไงก็ในแง่ของดีไซน์เราไม่ว่าเราจะกรุเข้าไปหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นวัสดุต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคือการแต่งแต้มมันไม่ใช่แก่นของมินิมอลลิซึมจริงๆแล้วก็เลยคิดว่าการที่เอาผนังสีที่ชอบคือสีที่เป็นแกนหลักของโครงการก็คือตัวบ้านเนี่ยคือสีเทาควันบุหรี่เนี่ยครับเรามาทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้มันดูเป็นอาร์ตพีซในแบบมินิมอลลิซึมแล้วเราก็เลยคิดว่าเราจัดการโดยที่ว่าให้แผงข้างหลังเนี่ยเป็นเฟรมที่ขนาดใกล้เคียงกับเตียงแล้วเน้นขึ้นมาโดยที่มีไลท์ติ้งด้านหลังซึ่งเท่านี้สุดท้ายผลลัพธ์มันออกมาเพียงพอแล้วที่มันจะเป็นฟีเจอร์หลักแล้วก็เหมาะสมกับคอนเซ็ปต์ที่บริบทที่เป็นบ้านมินิมอลลิซึมอันนี้พี่ว่ามุมนี้มันก็เล่าถึงแนวคิดอย่างคำที่เราได้ยินกันในว่าแบบ less is more ได้ชัดเจนกันนะคือมันน้อยแต่ว่ามันก็ให้ผลให้เอฟเฟกต์ที่แบบค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันก็คือจะเป็นส่วนของตรงนี้ช่องแสงใช่มองไปก็คือเห็น
ต้นไม้ซึ่งก็เป็นต้นเดียวกับที่เราเห็นตรงส่วนของ pantry ใช่ครับก็ทะลุขึ้นมาแล้วก็เห็นเหมือนความเขียวของมันนะครับแล้วก็สามารถมองทะลุต่อไปสู่ห้อง master bathroom ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่มันเปิดเข้าหากันได้มันเป็นห้องเดียวกันหมายถึงว่าคนใช้ก็คือ user คนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันสามารถโอเคอาจจะเปิดนิดหน่อยเข้าหากันได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะให้ปูนพาไปดู master bathroom นะครับแต่ว่าให้เล่าถึงพื้นที่ชั้น2เพิ่มเติมนิดนึงว่าเมื่อกี้พอเราขึ้นบันไดมามันมีห้องอื่นอีกด้วยมีห้องอะไรบ้างครับจริงๆมีห้องนอนเล็ก2ห้องแล้วก็ห้องน้ำเล็ก1ห้องที่ใช้แชร์กันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในแง่ของแนวความคิดคือเราอยากให้มีห้องที่มีสีสันบ้างไม่ใช่บ้านที่ถูกคุมโทนด้วยความเป็นมินิมอลนะครับก็เนื่องจากมันเป็นห้องปิดมันสามารถมีคาแรคเตอร์ของมันแต่ว่าในแง่ของมุมมองการออกแบบเราก็ยังคุมโทนคุมอะไรแต่เส้นสายก็จะไม่เหลี่ยมแล้วก็จะมีอะไรที่โค้งเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเพื่อให้เหมือนลดความแข็งลงอาจจะเป็นอนาคตห้องลูกอะไรพวกนี้ก็ได้ครับครับผมนี้เดินต่อเข้ามาก็คือกำลังจะเข้าสู่ส่วนของห้องน้ำนะยังไม่ใช่ห้องน้ำทีเดียวตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรครับเนี่ยจริงๆตรงนี้ตั้งใจไว้เป็น dressing table นะครับแต่ว่าเราไม่อยากให้มันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาบล็อกไอ้เมนซีนที่เราตั้งใจไว้ตรงนี้เราก็เลยคิดหาวิธีว่าเราสร้าง element ที่เกี่ยวกับสถาปัตย์บางอย่างที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้เราสามารถแต่งหน้าได้แล้วก็เรายังได้ซีนตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างตรงนี้เราสามารถยกขึ้นมาได้นะครับโอ้โหเป็นโต๊ะแต่งหน้าเนียนเลยเนียนเลยแล้วก็ตู้ข้างล่างเนี่ยครับก็ดึงได้โอ้นี่ก็เนียนเหมือนกันประมาณนั้นครับเราก็ยังแต่งหน้าได้แสงธรรมชาติแล้วก็มีซีนของเราอยู่แล้วก็ในแง่ของโซนนิ่งเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบโอเคอาบน้ำห้องแต่งตัวอะไรอย่างนี้อยู่นะครับยังเป็นโซนนิ่งเดียวกันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วดีไซน์มันมีความต่อเนื่องคล้ายๆข้างล่างนะครับที่เป็นที่เราเรียกมันว่าซูเปอร์บาร์อันนี้ก็เป็นซูเปอร์บาร์อันที่2ที่จะเริ่มตั้งแต่โซนแต่งตัวเราก็ไปถึงโซนเบซิ่งเหมือนกันของข้างล่างนะครับยาวเลยก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกันที่ต่อเนื่องกันมาแล้วก็ยังคงเห็นดีเทลในการที่ปูนต้องคิดเผื่อไว้นะว่าแบบว่าเราจะซ่อนยังไงหรือทำยังไงก็ได้ให้การภาพสุดท้ายออกมาดูเรียบแต่สามารถใช้งานได้จริงใช่ครับงั้นเดี๋ยวลองปิดมาดูจะได้เห็นความเป็นซุปเปอร์บาร์มากชัดเจนยิ่งขึ้นครับก็คือเราตั้งใจให้มันยาวต่อเนื่องไปถึงอีกห้องนึงด้วยเลยใช่ครับงั้นเดี๋ยวพี่ลองเปิดดูเลยดีกว่าเชิญครับโอ้โหนี่ประตูนี้ก็ต้องดีไซน์เป็นแบบนี้นะเหมือนตัวเตี้ยอย่างนี้เลยใช่ครับนี่จะเห็นว่ามันยาวไปแบบนี้เลยคอนเซ็ปต์เดียวกันกับด้านล่างใช่ครับจริงๆเรามีการเหมือนเล่นเรื่องระดับไว้แล้วนะครับคือถ้าเราทำซิงค์แบบฝังเนี่ยตัวนี้ก็จะเตี้ยไปอันนี้ก็เลยเป็นซิงค์แบบที่วางออนเคาน์เตอร์แทนนะครับนอกจากเรื่องของความต่อเนื่องของบาร์แล้วเนี่ยเรายังอยากได้ให้ทุกอย่างมันดูมินิมอลอยู่ปกติเราล้างหน้าแปรงฟันอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็ต้องมีอุปกรณ์อันนี้อุปกรณ์ก็ถูกซ่อนหมดแล้วก็จะอยู่ในลิ้นชักซึ่งเป็นตะแกรงอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะตอบโจทย์ในแง่ว่าโอเคเราใช้งานเราก็แค่หยิบปุ๊บจัดการกิจวัตรประจำวันแล้วเราก็วางแล้วเก็บเท่านั้นเองนะครับซึ่งดีไซน์ต่อล้อกันมาต่อเนื่องก็คือจะสังเกตว่าเราจะเห็นพวกเส้นต่างๆพวกนี้นะครับที่มันค่อนข้าง decoration ดูแล้วเหมือนจะเป็น decoration แต่จริงๆแล้วตัวมันเองเนี่ยมันมีฟังก์ชันของมันอยู่ตรงนี้มันก็เป็นบาร์แขวนผ้าต่างๆเวลาที่เราจะอาบน้ำนะครับตำแหน่งของจุดพวกนี้มันก็คืองานกราฟิกอย่างหนึ่งที่ทำออกมาแล้วดูลงตัวของมันแต่ว่าเส้นต่างๆที่วิ่งเหมือนคล้ายๆเป็นท่อแล้วก็ส่งน้ำลงมาเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ตั้งใจดีไซน์แต่ว่าทุกอย่างมีฟังก์ชันของมันคือก๊อกนี่เราเปิดด้านนี้นะแต่ว่าน้ำมาไหลด้านนี้ก็คือมีการคิดเรื่องของ composition องค์ประกอบต่างๆความสวยงามไปแล้วก็มีฟังก์ชันด้วยมีตรงไหนที่แบบมีการซ่อนงานอะไรเพิ่มเติมไม่อีกไหมฮะนี่ตรงนี้มีไหมจริงๆตรงนั้นครับถ้าพี่แก๊ปลองเปิดดูครับตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในแง่ของฟังก์ชันนะครับมันจะเป็น
ช่องส่งผ้านี่ลงไปเห็นด้านล่างเลยนี่คือจริงๆลงไปเนี่ยผ้าจะลงไปอยู่ในห้องตู้ลอนดรีตู้ผ้าเค็มในลอนดรีพอดีก็คือแม่บ้านหรือเจ้าของบ้านเองเนี่ยจะเอาไปซักก็คือหยิบจากตรงนั้นออกมาได้เลยจริงๆมันก็เป็นเมคานิซึมบางอย่างที่เป็นระบบบางอย่างที่อยู่ในบ้านที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นในขณะที่ไม่ต้องมีตะกร้าผ้าตรงนี้ใช่จริงๆต้องบอกว่าพอปูนเล่าให้ฟังแบบนี้มันเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะว่ากว่ามันจะเป็นมินิมอลได้อะมันต้องถูกคิดแล้วก็ไม่ได้คิดในแง่แค่ภาพที่เราเห็นแต่ต้องคิดไปถึงพฤติกรรมการใช้งานใช่ถูกต้องครับเพราะว่าพฤติกรรมนั่นแหละจะนำเราออกจากความเป็นมินิมอลเราก็จะเอาง่ายเราพอง่ายเรามันก็จะไม่มินิมอลเท่านั้นเองโอ้โหมีความลึกซึ้งเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นส่วนตรงนี้ก็ยังคงเห็นต้นไม้เหมือนเดิมนะใช่ครับเป็น boundary ท้ายๆแล้วของบ้านนี้ครับจริงๆส่วนตัวแล้วพี่ชอบลักษณะของทางเดินที่มันมีกระจกแบบนี้มากแต่ส่วนมากก็เห็นแบบในบ้านต่างประเทศนะแต่ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติได้แล้วก็ชอบคิดไปถึงช่วงเวลาที่เวลาอากาศมันเปลี่ยนแปลงฝนตกหรืออะไรอย่างนี้บ้างเนี้ยอันนี้เคยได้คุยกับเจ้าของไหมว่าเขารู้สึกยังไงบ้างพอแบบหลังจากที่เขาได้มาอยู่แล้วนะจริงๆก็คุยบ้างนะครับจริงๆเจ้าของเป็นคนแพชชั่นกับความมินิมอลมากเขาค่อนข้างแฮปปี้แต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาในแง่ของการใช้งานของบ้านทั่วไปนะหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่ากระจกเยอะจะร้อนหรืออะไรนี้พวกนี้ไหมนะครับเพราะว่าเราใช้กระจกค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะแบ่งเป็น2เคสแรกคือโลเคชันของกระจกเคสที่2ก็คือชนิดของกระจกคือผมไม่อยากให้limitation เรื่องความร้อนเพราะว่าเราอยู่ในเมืองร้อนเนี่ยมันทำให้ต้องปิดบ้านอย่างเดียวไม่สามารถเปิดขอดทะลุอะไรอย่างนี้ได้ผมมองว่าปัจจุบันมีทั้งเทคโนโลยีกระจก Low E แล้วถ้าสมมติติดฟิล์มเข้าไปอีกแล้วก็วางจุดที่เป็นกระจกในโลเคชันที่มันไม่ร้อนมันก็สามารถทำให้บ้านเราสามารถโปร่งได้หลังนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่โอเคอย่างจุดที่เราเห็นเราเปลือยตรงนี้มันคือทางเดินเราไม่ได้มาใช้ชีวิตตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันสามารถทำให้ตัวบ้านเนี่ยสามารถ connect กับตัวบ้านข้างในเหมือนที่พูดไว้ณตอนต้นนะครับสามารถ see through เข้ามาจนถึงโซนที่เป็นโซนนั่งทานอาหารหรือนั่ง living room ได้อันนั้นก็คือว่าถ้าเราดีไซน์มันอย่างถูกต้องเลือกชนิดของวัสดุที่ถูกต้องผมคิดว่ามันก็สามารถมีบ้านที่โปร่งและสวยได้ในภูมิอากาศร้อนแบบเมืองไทยนะครับครับก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเรามีสถาปนิกหรือว่านักออกแบบช่วยดีไซน์ไว้นะว่ามันมีการใช้อย่างถูกต้องแล้วก็มีการป้องกันพี่ว่ามันก็ทำให้เรายังได้ความสวยงามได้การเชื่อมโยงกับภายนอกอยู่ถึงแม้มันเป็นกระจกก็ตามแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันก็มีเรื่องความร้อนแหละแต่สุดท้ายพอมันถูกคิดมาดีแล้วก็จะช่วยไปได้เยอะเลยใช่ครับอย่างหนึ่งที่ชอบการทำงานของสตูดิโอของปูนเองก็คือมีการทำงานทั้ง architecture แล้วก็ interior พร้อมกันเลยแล้วก็รู้สึกว่างานออกแบบตกแต่งภายในมันก็มีความโดดเด่นขึ้นมาจริงๆมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่เขากำลังสร้างบ้านอยู่เพราะบางทีมันไม่ได้มีการทำงานโคร่วมกันนะจริงๆนี่อาจจะแนะนำหลายๆท่านเหมือนกันว่าเรามักจะมีรอยต่อระหว่างการสร้างบ้านกับการตกแต่งภายในนะครับซึ่งอันนี้พอดีโชคดีที่ทีมของผมเนี่ยเป็นทีมที่มีทั้ง2 อย่างด้วยกันถ้าสมมติเราถูกคิดงานตกแต่งภายในนะตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้หลายฟังก์ชันมันสามารถ express ตัวเองหรือแสดงตัวตนไปเป็นงานสถาปัตย์ได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างในเคสนี้ก็คือซูเปอร์บาร์ที่วิ่งจากในบ้านออกไปนอกบ้านแล้วเข้ามาอีกรอบนึงเป็นเอลิเมนต์ภายในแล้วก็สเปซความต่อเนื่องที่ถ้าเราไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นไม่ได้คุยกันตั้งแต่ต้นว่าอยากให้ห้อง living room เนี่ยทะลุถึงชั้น2เป็น master bedroom พวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงๆอย่างที่ปูนบอกเนี่ยมันพี่ว่ามันสำคัญนะเพราะว่าพอเราทำงานไปพร้อมกันทั้ง architecture แล้วก็ interior เนี่ยมันทำให้ได้งานที่มันอาจจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีมีความหลากหลายมีความสนุกหรือว่ามันแบบลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะใช่เพราะว่าถ้าเสริมอีกนิดนึงคือในแง่การทำงานหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าอินทีเรียอยากได้อะไรบางอย่างแล้วสถาปนิกอยากได้อะไรบางอย่างในงานอินทีเรียเนี่ยมันการ cross กันของหน้าที่การงานละกันมันจะมีความน่าสนใจเนื่องจากว่าเขามีความไม่รู้ว่าสิ่งที่เขา request ออกไปเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าแต่ว่ามันสร้าง boundary หรือขอบเขตของความรู้ของอีกทีมนึงให้บอกว่าเฮ้ยคุณตั้งโจทย์มาแบบนี้
คุณอยากได้แบบนี้ผมจะพยายามทำให้ได้เนื่องจากว่ามันเป็นทีมเดียวกันเพราะฉะนั้น product หรือผลงานบางอย่างหรือหลายๆดีเทลมันก็เกิดขึ้นโดยที่แบบทำแบบนี้สิดียกตัวอย่างเช่นโต๊ะกินข้าวที่ดูเหมือนลอยเขาอยากได้อย่างเงี้ยแต่อินทีเรียเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างเลยสุดท้ายก็ย้อนมาที่งานทีมทั้งสถาปัตย์และวิศวะว่าทำไงให้มันอยู่ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆที่แบบมันเกิดความสนุกกันระหว่างตอนดีไซน์แล้วมันทำให้ผลงานมันออกมาน่าสนใจขึ้นนะครับครับเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีการคุยกันหรือโคกันอาจจะปัดตกบอกว่าทำไม่ได้เกิดขึ้นจริงใช่ครับครับมุมนี้ดีเลยมุมนี้ดีอันนี้ก็คือตั้งใจให้ปูนดีไซน์เป็นแบบว่าสำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงตรงนี้เลยอ๋อใช่ครับก็บอกกับคุณปูนนะครับว่ามีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็แผ่นเสียงอยู่ด้วยเป็นของสะสมก็เลยให้เขาออกแบบชั้นวางแผ่นเสียงมาด้วยครับจริงๆต้องบอกทุกคนก่อนว่านี่คือเพื่อนตั้งแต่สมัยผมเรียนมัธยมเลยนะแล้วก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่าแบบว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าแบบความชอบในเรื่องของการแต่งบ้านเป็นแบบนี้ก็ชอบบ้านแนวเรียบๆอย่างนี้มาตั้งนานแล้วก็แนวมินิมอลอะครับแนวนี้ก็ดูจะสวยที่สุดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดอันนี้ปุ้ยมาแล้วก็เราพูดถึงว่าแบบว่าไม่รู้มาก่อนว่าลิงเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนที่เป็นคนแบบนี้คือเป็นคนดีนะไม่ใช่คนไม่ดีนะเป็นคนดีครับแต่ว่าตอนที่ไปงานแต่งของลิงกับปุ้ยก็เห็นเลยว่างานแต่งมันก็มีความแบบมินิมอลแล้วก็เรียบชอบสไตล์นี้อยู่แล้วด้วยป่ะใช่ค่ะคือปกติแล้วการแต่งตัวค่ะของเราสองคนนี่คือแบบชอบแต่งตัวเรียบๆเหมือนกันคือแบบเราไม่ชอบอะไรที่ลบแล้วเยอะอะค่ะเหมือนแบบจะมีแบบดีเทลแต่ว่าแบบแต่ดูภายนอกก็คือจะเรียบพอเรามาเจอกันเราก็ชอบเหมือนกันเนาะแบบมาตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะคือก็ไม่ได้ชอบแบบว่าเรียบสุดขีดเกินไปอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไม่ชอบอะไรที่มันรกๆแล้วก็ดูเยอะๆอะไรเงี้ยครับใช่สุดท้ายได้มาอยู่จริงสิ่งที่หลายๆคนก็มักจะมีคำถามกับบ้านแนวเนี้ยที่มันดูเรียบคือมันอยู่จริงได้ไหมแล้วก็มีลูกด้วยปกติของต้องแบบรกต้องเยอะเลยใช่ไหมคือปกติเราสองคนจะถามว่าเป็นคนที่แบบว่าของน้อยไหมก็ไม่นะครับเพียงแต่ว่าของที่เยอะเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปในบ้านหลังนี้ได้มีที่เก็บแบบว่ามีพวกตู้ที่แบบเปิดเก็บของได้เป็นระเบียบก็สามารถมีบ้านมินิมอลได้โดยที่ของเยอะมันเป็นตัวตนที่เราคือที่เราชอบคือเหมือนแบบเราอยากจะใช้ชีวิตประจำวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วเจอสิ่งรอบตัวเราในแบบที่เราชอบอะค่ะแล้วก็แบบมีความ private ของตัวเองอย่างนี้ค่ะอย่างมุมตรงนี้ค่ะก็คือแบบเป็นมุมที่ชอบมากค่ะเพราะว่าลงมาเราได้แบบมีกิจกรรมทำกับครอบครัวแล้วก็มองออกไปมีสระว่ายน้ำรอบบ้านก็จะไม่มีใครแบบไม่เห็นใครข้างนอกเนี่ยค่ะมุมนี้คือเป็นมุมที่ใช้เวลามากสุดเลยในแต่ละวันใช่ไหมใช่ค่ะแล้วคือเหมือนแบบมันมีความโปร่งโล่งสบายตาแล้วก็แบบเราชอบที่เป็นกระจกอย่างเงี้ยทุกมุมเนี่ยค่ะพอมองออกไปแล้วก็จะเห็นธรรมชาติด้วยที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะแล้วพอมาอยู่จริงๆแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบประทับใจมากที่สุดก็เหมือนกับว่าอย่างตอนตื่นเช้าขึ้นมาไงครับตื่นขึ้นมาก็เห็นแล้วว่าแบบบ้านเราสวยน่าอยู่สไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบอยู่ในบ้านใช้เวลาในบ้านนานขึ้นจากที่แบบว่าถ้าเกิดอยู่บ้านเก่าก็อาจจะแบบชอบออกไปข้างนอกมากกว่าออกไปข้างนอกบ่อยมากเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านในสไตล์ที่แบบเรากำหนดเองอะไรเงี้ยครับเป็นบ้านเก่าของพ่อแม่อะไรเงี้ยครับให้พูดถึงภาพตรงโต๊ะกินข้าวนิดนึงเพราะว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่มันมีงานศิลปะอยู่มีเพียงไม่กี่จุดในบ้านหลังนี้ทำไมถึงเป็นภาพนี้แล้วก็เป็นศิลปินคนนี้ก็เนื่องจากบ้านนี้เป็นบ้านแนวที่แบบมินิมอลมากเพราะฉะนั้นรูปภาพเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่ามีรูปภาพที่แบบเด่นๆแค่รูปเดียวหรือ2รูปเนี่ยครับก็อยากจะได้รูปที่แบบว่าวาดโดยศิลปินที่เราชอบที่สุดก็คือของคุณพี่โน้ตกฤษดาครับเขาก็เป็นศิลปินที่แบบชอบพวกเรา2คนชอบกันมาตั้งนานแล้วทำไมถึงต้องเป็นภาพแบบเหมือนผู้ชายถือบุหรี่อะไรเงี้ยเป็นภาพนี้มันมาจากผลงานของดีไซเนอร์แฟชั่นที่ผมชอบมากครับก็จะได้ทั้งภาพของ
ดีไซเนอร์ที่ผมชอบแล้วก็วาดโดยศิลปินที่ผมชอบที่สุดด้วยนะฮะเป็นแรงบันดาลใจมาจากตรงนี้และอีกภาพหนึ่งที่บอกมีของพี่โน้ตอีกภาพหนึ่งมาใช่เหมือนเดิมจริงๆตอนที่คุยกับปูนมีอย่างหนึ่งที่ปูนเขาบอกก็คือถือว่าลิงก์กับปุ้ยเป็นลูกค้าที่ดีมากๆเพราะว่าเหมือนปล่อยแบบสถาปนิกทำงานเต็มที่เลยเนี่ยใช่ค่ะเหมือนกับแบบเราเลือกเขาแล้วเหมือนกับแบบเราจ้างศิลปินนะครับเราก็ควรที่จะให้เขาออกแบบตามสไตล์ที่เขาแบบชอบไปเลยเหมือนกับแบบเราซื้องานของศิลปินอะไรเงี้ยมากกว่าที่เราจะไปกำหนดเขาว่าแบบเราอยากได้อย่างนี้แล้วงานออกมาก็จะแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับตอนแรกผมก็ชอบบ้านสไตล์มินิมอลอย่างนี้อยู่แล้วก็พยายามเสิร์ชหาสถาปนิกที่แบบว่าดูแล้วสไตล์แบบว่าทำออกมาสวยก็ดูตาม IG อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าเป็นสไตล์เรามากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลองส่งรูปแบบพวก reference ในสไตล์ที่เราชอบไปให้เขาดูที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ก่อนว่าเราชอบแบบไหนก็คิดว่าบ้านเนี่ยมันควรจะสะท้อนตัวตนของเจ้าของบ้านแบบสะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านด้วยครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าก็สะท้อนมาได้ชัดเจนนะแล้วก็มีพื้นที่ว่างที่ให้เราได้แบบนำเสนอหรือว่าใส่สิ่งที่เราชอบจริงๆเข้าไปด้วยใช่ค่ะ